ท่านผู้ชมครับประเด็นวันนี้ที่เราจะมาติดตามขยายความแล้วเราอยากจะชี้ให้ได้เห็นนะครับว่าครั้งหนึ่งเมื่อปี 2563 ที่มีการชุมนุมเคลื่อนไหวครั้งใหญ่โดยกลุ่มมวลชนที่ใช้ชื่อว่าม็อบ3 นิ้ววันนั้นเคลื่อนไหวชุมนุมมันก็สนุกดีนะฮะบุกที่นั่นที่นี่เฮโลคนกันไปอยากจะปราศัยอะไรโจมตีใครด่าอย่างไรใช้อาวุธนะใช้ความรุนแรงมันก็สนุกดีมวลชนเยอะเป็นเหมือนผนังกำแพงผนังทองแดงกำแพงเหล็กให้แต่พอ 2564 ต่อเนื่อง 2565 กระบวนการดำเนินคดีตามกฎหมายมันเริ่มคลืบคลานไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆปรากฏว่าบรรดาแกนนำหลักๆนะฮะเริ่มที่จะขึ้นศาลเริ่มติดคุกคนที่เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงหลักแกนนำหลักๆอย่างทนายอานนท์นำพาติดคุกนะคดีที่1คดีที่2และล่าสุดเมื่อวานมีคำตัดสินในคดีที่3ไปนะครับวันนี้ต้องมาถอดรหัสอานนท์โมเดลผมใช้คำนี้อานนท์โมเดลนะฮะบทเรียนที่แกนนำสู้แบบทะลุเพดานข้อเรียกร้องเราวันนี้เราไม่มีอยู่ในกรอบแล้วเราเอาสิ่งที่คนไม่กล้าพูดนะสิ่งที่อยู่ใต้ดินพูดลับๆเอามาขึ้นพูดบนที่แจ้งกล้าถึงขนาดเรียกร้องปฏิรูปสถาบันกลางที่ชุมนุมอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยหรือหน้าหอศิลป์กล้าขนาดนั้นนะฮะสู้ทะลุเพดานหรือไปปราศัยอยู่ที่ธรรมศาสตร์ที่รังสิตสุดท้ายคำตอบสุดท้ายของอานนท์โมเดลคืออะไรฮะไม่หนีไปต่างประเทศติดคุกทั้งชีวิตวันนี้ต้องมาขยายความเรื่องนี้และชี้ให้สังคมได้เห็นว่า 2563 ลูกหลานของเราไปเจออะไรทำอะไรอย่างไรหลายคนออกมาชื่นชมยินดีหลายคนออกมายุส่งให้ลุยวันนี้คดีดำเนินไปนะครับติดคุกติดตารางกันไปคิดได้ไหมทบทวนได้หรือเปล่าเดี๋ยวต้องมาติดตามกันผมย้อนกลับไปดูคำฟ้องของคำตัดสินของเมื่อวานนี้ก่อนนะครับท่านผู้ชมครับเมื่อวานนี้มีคำตัดสินออกมานะครับจำคุกทนายอานนท์นำพา2 ปีกับ20 วันถือว่าคดีนี้เป็นคดีที่3นะฮะคดีนี้เป็นคดีที่3ถ้าเราจะย้อนกลับไปดูว่าคดีที่3จุดเริ่มต้นนี่มาที่ไปอย่างไรเนี่ยนะที่มาที่ไปถ้าจำกันได้ทนายอานนท์นำพาแกนนำม็อบราษฎรนะฮะถูกศาลอาญากรุงเทพใต้พิพากษาในคดีมาตรา112จำคุก2 ปี10 วันจากการปราศัยใส่ร้ายในหลวงนะครับกรณีม็อบแฮร์รี่พอตเตอร์2เมื่อปี 2564 ซึ่งขณะนั้นทนายอานนท์มีโทษจำคุกนะคดี112อยู่2 คดีแล้วนะครับเมื่อรวมกับที่ตัดสินเมื่อวานนี้เป็น3 คดีรวมแล้ว10 ปี 20 วันศูนย์ทนายสิทธิ์โพสต์แค่นี้นะฮะบรรดาด้อมส้มบรรดาม็อบ3 นิ้วต่างๆก็ไปโอดครวญกันแชร์กันไปโจมตีศาลกันไปแต่เจ๊จุกคลอง3นะครับโลกออนไลน์โลกโซเชียลซึ่งเกาะติดเรื่องนี้ได้มีการอัปเดตทวิตนะข้อมูลคำฟ้องคดีของนายอานนท์ในคดีล่าสุดนะครับเจ๊จุกทวิตบอกว่าม็อบแฮร์รี่พอตเตอร์2โดยนายอานนท์กล่าวปราศัยตอนหนึ่งนะครับว่าในหลวงท่านยังไม่ได้มีท่าทีที่จะหยุดพฤติการที่เราเรียกร้องให้ท่านหยุดยังมีการถ่ายโอนทรัพย์สินเดิมเป็นของพวกเราที่ใช้ร่วมกันไปอยู่ในการครอบครองของตัวเองผมยกตัวอย่างง่ายๆลานพระบรมรูปทรงม้าหลายคนที่รักศรัทธาไปกราบไหว้ไปทำกิจกรรมไปชุมนุมตอนนี้ในหลวงรัชกาลที่10ล้อมรั้วเป็นของตัวเองแล้วไม่รวมถึงสภาเดิมสวนสัตว์หรือแม้แต่นางเลิ้งสนามม้านางเลิ้งตอนนี้ก็ปรับปรุงไปเป็นของตัวเองนี่คือสิ่งที่หยาบคายหยาบช้ากล่าวใส่ร้ายกล่าวโจมตีสถาบันนะครับสนามม้านางเลิ้งอยู่ในเขตพื้นที่พระราชฐานนะครับเป็นเขตพื้นที่วังนะฮะแต่เขาไม่ได้ปิดทุกวันนี้ยังเปิดบางช่วงพี่น้องประชาชนก็ยังสามารถจะไปกราบไหว้ได้แต่จะไปชุมนุมจะไปเรียกร้องจะไปย้ายหมุดราษฎรนะทำไม่ได้ขณะเดียวกันนะครับที่สนามม้านางเลิ้งช่วงที่ล้อมรั้วนะฮะเรียกคืนสนามม้านางเลิ้งแล้วก็มีการปรับปรุงล้อมรั้วไอ้คนพวกนี้เอาเลยนะฮะสมศักดิ์เจียม
โพสต์ทวิตเตอร์บอกว่าจะเอาไปเป็นคาสิโนจะเอาไปเป็นคอมเพล็กซ์เพื่อนู่นเพื่อนี่นะฮะที่สุดเป็นอย่างไรครับนะทุกวันนี้พูดไม่ออกเพราะอะไรเพราะเป็นสวนสาธารณะเป็นที่นะครับสวนที่พี่น้องประชาชนเป็นปอดของคนกรุงพี่น้องประชาชนได้เห็นกับตาและวันนี้มันรับผิดชอบกับสิ่งที่พูดไหมครับนะฮะนี่คือบางช่วงบางตอนที่เจ๊จุกนะครับได้เอามาเปิดเผยแล้วก็เอามาดูที่สุดแล้วยังมีสรุปนะโพสต์จากเจ๊จุกบอกว่าเป็นทนายความยังแพ้คดีแล้วลูกความชาวกีบจะรอดเหรอคะนี่มันต้องจบที่เรือนจำสนับสนุนมาตรา112และก็บอกว่ารายละเอียดของพยานหลักฐานนะครับที่ทนายอานนท์เอามาสู้แล้วก็งัดเอาพยานปากสำคัญก็คืออาจารย์สมชายปรีชาศิลปกุลอาจารย์จากคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับที่เป็นพยานก็พยายามจะอ้างเอามาต่อสู้ที่สุดแล้วศาลก็ตัดสินจำคุกนะ2 ปี 10 วันนะครับผมไปลงในรายละเอียดเพิ่มเติมจากเจ๊จุกนะท่านผู้ชมเอาให้เข้าใจกันนะคดีนี้112เนี่ยทนายอานนท์โดน3 คดีแล้วเอาคดีล่าสุดก่อนคดีล่าสุดที่ศาลตัดสินเมื่อวานนี้นะครับจุดเริ่มต้นคืออะไรจุดเริ่มต้นย้อนกลับไปนะครับเมื่อนายอานนท์นำพาซึ่งเป็นแกนนำม็อบราษฎรและยังเป็นทนายความจากศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนได้เป็นแกนนำปราศัยโจมตีสถาบันเมื่อ3 สิงหาคม 2564เป็นรีพอร์เตอร์2นะฮะเป็นม็อบไม่ให้รีพอร์เตอร์ขอไปแฮร์รี่พอร์เตอร์2นะครับซึ่งกลุ่มม็อบราษฎรและเครือข่ายได้จัดกิจกรรมเสกคาถาผู้พิทักษ์ปกป้องประชาชนหรือม็อบแฮร์รี่พอตเตอร์2อันนี้เป็นภาพนี้เป็นแฮร์รี่พอตเตอร์1นะฮะจัดอยู่ที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยแต่จุดที่โดนคดีเนี่ยจัดอยู่ที่หน้าหอศิลป์นะครับกรุงเทพเนื่องในโอกาสครบรอบ1 ปีบทบาทของสถาบันพระมหากษัตริย์ที่ถูกนำมาพูดถึงอย่างเป็นทางการบนเวทีปราศัยครั้งแรกในกิจกรรมเสกคาถาผู้พิทักษ์ปกป้องประชาธิปไตยหรือแฮร์รี่พอตเตอร์1อันนี้แฮร์รี่พอตเตอร์2ที่โดนคดีเมื่อวานนี้จากการพูดที่นี่นะครับอานนท์ได้กล่าวปราศัยในห่วงหนึ่งย้ำว่าขอเรียกร้องปฏิรูปสถาบันกษัตริย์อย่างตรงไปตรงมาอีกครั้งถึงข้อเรียกร้องปฏิรูปสถาบันการแก้ไขพรบจัดระเบียบทรัพย์สิน 2560 และ 61 รวมถึงการบริหารจัดการและการนำเข้าวัคซีนป้องกันโรคโควิดหลังจากที่เขาเพิ่งได้รับการประกันตัวในคดีชุมนุมนะอันนี้ก็ว่ากันไปสำหรับการเรียกร้องประเด็นสำคัญนะฮะมีคนที่ไปแจ้งความก็คือคุณนพดลพรหมภาสิทธิ์หรือว่ารอยตุสชอ.ตอนนั้นเป็นเลขาธิการสชอ.ไปแจ้งความสน.ปทุมวันนะฮะในข้อหาทนายอานนท์นะฮะผิดมาตรา112ตำรวจรับแจ้งความรวบรวมพยานหลักฐานถอดคลิปเสียงฟังดูการปราศัยที่สุดแล้วนะฮะออกหมายเรียกให้มารับทราบข้อกล่าวหา9 สิงหาคม 64ทนายอานนท์นะฮะถูกควบคุมตัวแล้วก็นำมารับทราบข้อกล่าวหาในวันที่11นะครับที่สุดก็ดำเนินการขอศาลนะปล่อยตัวชั่วคราวแล้วมาสู้คดีไปดูนะครับแนวทางของการสู้คดีของทนายอานนท์นะฮะเขาบอกว่าอะไรทนายอานนท์พูดทั้งหมดเนี่ยเป็นความจริงสิ่งที่เขาพูดในเวทีปราศัยเขาบอกว่าทั้งหมดเนี่ยพูดเป็นความจริงและโจทย์ไม่หาพยานหลักฐานใดๆมายืนยันหักล้างได้ในการฟ้องคดีนี้ไม่ได้มีการนำพรบจัดระเบียบทรัพย์สินและข้อมูลต่างๆมาประกอบการพิจารณาอีกทั้งการพิจารณาความผิดตามมาตรา112ต้องคำนึงถึงมาตรา6และมาตรา34ของรัฐธรรมนูญที่บัญญัติเรื่องเสรีภาพความคิดเห็นประชาชนมาควบคู่กันมิอาจใช้หลักมาตรา6อย่างเดียวมาทำลายหลักเสรีภาพได้ซึ่งเป็นหลักคุณค่าของรัฐธรรมนูญนะฮะงัดเอามาตรา34เรื่องของสิทธิเสรีภาพซึ่งพยานหลักฐานอีกคนหนึ่งนะฮะที่หยิบเรื่องนี้มาพูดถึงก็คืออาจารย์สมชายปรีชาศิลปกุลซึ่งเป็นหนึ่งในพยานนะฮะทนายอานนท์งัดพยานมาสู้ด้วยกัน4 ปากนะครับพยานปากแรกบก.ฟ้าเดียวกันก็คือธนาพลอิ๋วสกุลอันนี้เบิกความในฐานะพยานผู้เชี่ยวชาญให้ความเห็นเกี่ยวกับมาตรา112และก็กฎหมายจัดระเบียบทรัพย์สินของพระมหากษัตริย์พยานปากที่2ที่3ก็คือ
อาจารย์สมชายปรีชาศิลปกุลแล้วก็อาจารย์พวงทองภักวัฒน์พันธ์นะฮะได้มาเบิกความในฐานะพยานผู้เชี่ยวชาญในการให้ความเห็นเกี่ยวกับมาตรา 6 ของรัฐธรรมนูญและการบังคับใช้กฎหมายมาตรา 112 ต่อคำปราศัยของทนายอานนท์นะครับซึ่งอาจารย์สมชายให้ข้อมูลเบื้องต้นในฐานะที่เป็นพยานบอกว่าการพิจารณาความผิดมาตรา 112 ต้องคำนึงถึงมาตรา 6 และมาตรา 34 ด้วยเพราะบัญญัติเรื่องของเสรีภาพในการแสดงความเห็นของประชาชนควบคู่กันไปมิใช่จะอ้างเพียงแค่มาตรา 6 อย่างเดียวจนมาทำลายหลักเสรีภาพตามมาตรา 34 ซึ่งเป็นหลักคุณค่าของรัฐธรรมนูญเสมอกันการจะนำมาตรา 6 มาประกอบความผิดตามมาตรา 112 ประมวลกฎหมายอาญาเนี่ยจะทำได้ก็ต่อเมื่อการกระทำที่ชัดเจนว่าเป็นการหมิ่นประมาทอาฆาตมาตร้ายแต่วิพากษ์วิจารณ์ติชมแสดงความคิดเห็นจึงไม่ถือว่าเป็นการเข้าข่ายการล้มล้างหรือการหมิ่นประมาทพระมหากษัตริย์สู้ว่าการที่มาปราศัยวิพากษ์วิจารณ์นั้นน่ะ112 ไม่เข้าถ้าคุณอ้าง112 เทียบมาตรา 6 มันจะไปขัดรัฐธรรมนูญมาตรา 34 นี่คือแผนกความเชื่อของจำเลยแต่ศาลเขาเชื่อโจทย์นะฮะคุณวิพากษ์วิจารณ์คุณตำหนิติชมหรือคุณกล่าวร้ายคุณให้ข้อมูลบิดเบือนคุณกล่าวโจมตีสถาบันกล่าวหาว่าในหลวงอยู่อย่างนั้นอย่างนี้เป็นแบบนั้นแบบนี้นะครับนี่คือสิ่งที่คุณกล่าวร้ายเป็นที่มาที่ศาลท่านเชื่อโจทย์นะฮะจำเลยโต้เถียงในสิ่งที่ตัวเองเชื่อในสิ่งที่ตัวเองคิดว่าไปเถอะฟังขึ้นไม่ขึ้นอยู่ที่ศาลชั่งน้ำหนักแล้วพยานของโจทย์พฤติกรรมของจำเลยมันเข้าข่ายความผิดตามที่โจทย์ฟ้องก็ตัดสินผิด 112 นะครับนี่คือประเด็นสำคัญนะฮะที่สุดแล้วโดนคดีที่3เนี่ยจำคุก2 ปีกับ20 วันนะครับท่านผู้ชมถัดมาเราย้อนกลับไปดูคดีแรกเพราะว่าทนายอานนท์โดนรวม3 คดีทั้งสิ้น10 ปีคดีแรกนะครับก็แสบไม่แพ้กันคดีแรกศาลตัดสินจำคุก4 ปีปราศัยโจมตีสถาบันใส่ร้ายสถาบันที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยก็คือแฮร์รี่พอตเตอร์1นะฮะแฮร์รี่พอตเตอร์1ทีมงานกลับไปดูภาพแฮร์รี่พอตเตอร์1ได้26 กันยายน 66 เวลา 9:30 นาทีนะฮะศาลนัดฟังคำพิพากษาอานนท์นำพานะครับในข้อหาจัดชุมนุมกิจกรรมทางการเมืองหมิ่นประมาทนะครับเหตุผลคืออะไรก็คือว่าการที่จำเลยนะครับจัดในการชุมนุมปราศัยและมีการกล่าวพาดพิงต่อสถาบันนะฮะกล่าวเกี่ยวข้องกับเรื่องของเหตุของความรุนแรงเจ้าหน้าที่ใช้ความรุนแรงก่อให้เกิดความวุ่นวายตำรวจนะเข้าไประงับหรือสลายการชุมนุมและสามารถใช้กำลังในสัดส่วนที่เหมาะสมเพื่อแก้ไขสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะและจำเลยก็อ้างว่าเป็นคำสั่งของสถาบันนี่คือการกล่าวร้ายนี่คือการกล่าวโจมตีนี่คือเป็นประเด็นที่นำมาสู่คนไปแจ้งความดำเนินคดีและศาลก็ตัดสินนะครับว่าจำเลยมีความผิดจริงผิด 112 และพรบฉุกเฉินนะพรกฉุกเฉินพิพากษาจำคุกจำเลย4 ปีนะฮะ4 ปีลงโทษปรับ 20,000 ไม่รอลงอาญาคดีที่1โดนไป4 ปีไปดูคดีที่2นะฮะคดีที่2ศาลนัดตัดสินนะครับวันที่17 มกราคม 67 ต้นปีที่ผ่านมานะครับเนื่องจากอานนท์นำพาได้มีการโพสต์ข้อความลงใน Facebook 3 ข้อความเป็นการกล่าวร้ายเป็นการโจมตีสถาบันนะครับศาลรวบรวมพยานหลักฐานนะครับจากโจทย์ซึ่งเป็นอัยการนะฮะรวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมดทั้งมวลแล้วก็สู้คดีกันจำเลยไม่สามารถจะหักล้างได้ศาลก็เลยพิพากษาจำคุกนะครับจำเลย4 ปีในความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 นะครับไม่รอลงอาญานะฮะเพราะจำเลยข้อความของจำเลยทั้ง3 ข้อความนั้นที่พูดคำว่าระบอบกษัตริย์และสถาบันกษัตริย์สื่อให้เห็นถึงในหลวงรัชกาลที่10มีจุดมุ่งหมายที่ทำให้ประชาชนเห็นข้อความดังกล่าวแล้วเข้าใจผิดว่า
สถาบันนะครับทรงเบียดบังเอาทรัพย์สินต่างๆนานาไปดำเนินการตามที่จำเลยกล่าวอ้างโพสต์ลงใน Facebook ทำให้ในหลวงนะครับได้รับความเสื่อมเสียเสื่อมพระเกียรติที่สุดก็ตัดสินลงโทษจำคุกนะฮะตัดสินลงโทษจำคุก4 ปีนะครับท่านผู้ชมครับ4 ปีนะฮะโดยสรุป3 คดีของทนายอานนท์นะฮะคดีแรก4 ปีคดีที่2ก็4 ปีคดีที่3 2 ปีกับอีก20 วันนะฮะรวมเป็นทั้งสิ้น10 ปี20 วันนี่คือแกนนำในการต่อสู้นะครับแกนนำที่ออกมาเรียกร้องเราจะปฏิรูปสถาบันเราพูดนะทะลุเพดานปฏิรูปสถาบัน10 ข้อยึดโยงมาจากแนวคิดของอาจารย์ปิยบุตรนะซึ่งก็เป็นเขาเรียกว่าผู้นำทางความคิดนะครับแต่ผู้นำทางความคิดโดนคดีเดียวแต่คนที่เอาความคิดของผู้นำไปพูดไปสื่อสารต่อโดนกันแต่ละคนเนี่ย10 กว่าคดีนะฮะเดี๋ยวเราไปเล่เลียงว่าทนายอานนท์โดน3 คดี10 ปีแล้วเนี่ยมีเท่านี้หรือเปล่าไม่ใช่นะท่านผู้ชมครับทนายอานนท์นะฮะทีมงานไปค้นข้อมูลมาพบว่ามีคดีที่โดนมาตรา112ทั้งสิ้น14 คดีครับท่านผู้ชม3 คดีโดนไป10 ปีแล้วเหลืออีก11 คดีในคดีที่เหลือของทนายอานนท์มีอะไรบ้างนะครับคดีแรกนะฮะ19 กันยายนทวงคืนราษฎรที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์สนามหลวงนะครับเหตุการณ์เกิดเมื่อ19 กันยายน63แต่กว่าจะเป็นคดีเนี่ยนะฮะกว่าจะรวบรวมพยานหลักฐานต่างๆกว่าจะสู้คดีกันเนี่ยเพราะอันนี้คือจำเลยนี่เยอะมากนะฮะจำเลยน่าจะประมาณสัก16 คนถ้าผมจำไม่ผิดก็อยู่ระหว่างของการรวบรวมพยานหลักฐานสอบพยานนะครับคดีที่2นะฮะเหตุการณ์เมื่อ14 ตุลาคม63เป็นการปราศัยการชุมนุมคณะราษฎรที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับก็โดนคดีตอนนี้อยู่ระหว่างของการยื่นนะครับอยู่ระหว่างของการสู้คดีในชั้นศาลนะครับถัดมาคดีที่3นะฮะเป็นการโพสต์ข้อความใน Facebook จดหมายถึงกษัตริย์นะครับอันนี้ก็โดนคดีนะอยู่ระหว่างอัยการยื่นฟ้องสู้คดีกันอยู่นะครับคดีที่4นะทนายอานนท์ปราศัยในการชุมนุมนะครับที่หน้ารัฐสภานะฮะอันนี้ก็อยู่ระหว่างของการสู้คดีเพราะว่าอัยการยื่นฟ้องไปเมื่อ16 พฤศจิกายน64นะครับอันนี้อยู่ในชั้นศาลนะครับถัดมาการปราศัยที่หน้ากรมทหารราบที่11นะครับวันที่29 พย63นะครับอันนี้ก็อยู่ระหว่างของการอัยการยื่นฟ้องไปเมื่อ25 พฤศจิกายน64นะครับถัดมานะฮะคดีที่ไปชุมนุมไปปราศัยอยู่ที่หน้า SCB สำนักงานใหญ่นะครับอันนี้อยู่ที่ชั้นอัยการยื่นฟ้องไปเมื่อ19 พย64ก็อยู่ในชั้นศาลนะครับถัดมา2 ธันวาคม63นะครับอันนี้ชุมนุมที่5 แยกลาดพร้าวนะครับก็โดนมาตรา112เหมือนกันโดนคู่กับเพนกวินกับอานนท์กับพานุพงษ์จาดนอกลุงปนัสยานะครับถัดมาอันนี้โดนที่เชียงใหม่อีกคดีหนึ่งนะฮะท่านผู้ชมครับโดนที่เชียงใหม่ก็มีนะฮะแล้วก็โดนที่ม็อบเชียงใหม่กาบนะครับก็โดนที่เชียงใหม่นะฮะศาลอัยการยื่นฟ้องไปเมื่อ9 มกราคม66นะครับคดีถัดมานะครับอันนี้โดนตัดสินไปแล้วก็คือแฮร์รี่พอตเตอร์1นะฮะคดีถัดมาชุมนุมปราศัยที่สน.บางเขนนะฮะอันนี้อัยการยื่นฟ้องไปเมื่อ14 ธันวาคม64นะครับสรตะทนายอานนท์ยังอยู่ในชั้นของศาลและก็ชั้นอัยการรอยื่นฟ้องต่อศาลเนี่ยรวมอีก11 คดีนะท่านผู้ชมครับอีก11 คดีถ้าโดนคดีต่ำๆคดีละ2 ปีหรือคดีละ3 ปีนะฮะคูณ10เข้าไปคูณ11เข้าไปท่านผู้ชมคิดเอากันแล้วกันของเดิมติดแล้วอยู่10ถ้าบวกนะคดีละ3 ปีอีก11 คดีเนี่ยอีก33 ปี33 บวก 10เป็น44 ปีนะฮะ44 ปีนี่คือสิ่งที่แกนนำต้องโดนนะเหตุผลถามว่า
ใครไปบังคับทนายอานนท์ในการทำเรื่องต่างๆเหล่านี้หรือเปล่าไม่มีหรอกนะครับทนายอานนท์เป็นนักกฎหมายเป็นทนายความให้กับแกนนำม็อบ3 นิ้วด้วยซ้ำบางคดีเป็นทนายให้กับตัวเองด้วยซ้ำยังโดนนะฮะยังโดนไปดูแกนนำคนอื่นๆเป็นอย่างไรกันบ้างให้ทีมงานไปรวบรวมมานะครับมีแกนนำคนอื่นๆที่โดนคดีมาตรา112นะท่านผู้ชมครับโอ้โหโดนอีกตั้งเป็นแต่ละคนนะเป็น10คดียกตัวอย่างเช่นเพนกวินนะฮะเพนกวินผลิตชีวรักษ์ตอนนี้โดนคนเดียวไป25คดีคดีแรกยังไม่ตัดสินนะฮะเพนกวินคดีแรกยังไม่ตัดสินโดนไป25คดีท่านผู้ชมคิดเอากันแล้วกันถ้ารับสารภาพให้การเป็นประโยชน์อย่างน้อยนี่โดน2คดีมีต่ำๆนี่มี50 ปีแน่นอนนะฮะทนายอานนท์ว่าไปแล้วรุ้งปนัสยามี10คดีนะครับไม้พานุพงษ์จาดนอกมี9คดีศาลนัดอ่านคำตัดสินนะไม้พานุพงษ์ไม่มานะฮะหลายคนบอกว่าหนีแล้วนะครับหนีแล้วรอดูอีกทีว่าวันที่ศาลเลื่อนนัดให้เนี่ยนะครับจะมาหรือเปล่าถ้าไม่มาชัดเจนว่าหนีแน่นอนนะฮะเบญจาปันมี8คดีไบรท์ชินวัตรจันทร์กระจ่างมี8คดีตอนนี้ติดคุกเข้าเรือนจำนะฮะแม้จะกลับตัวกลับใจแต่ผลกรรมที่ผ่านมามันไม่สามารถที่จะไปหักล้างอดีตได้นะครับนวัดเลี้ยงวัฒนา6คดีพรหมสอนวีระธรรมจารี5คดีชูเกียรติแสงวงศ์นะฮะตอนนี้จัสตินบีเวอร์เนี่ยนะฮะหนีไปแล้วเรียบร้อยนะครับชูเกียรติจัสตินเนี่ยนะฮะหนีไปเรียบร้อยเพราะว่าเจ้าตัวโดน4คดีตัดสินคดีแรกหนีเลยนะฮะมายพัสราวลีมี3คดีก็ต้องลุ้นกันอีกเดือนพฤษภาคมนี้นะครับก็คือทางด้านของแอมมี่เดอะบอทชอมบูนะฮะคดีเผาพระบรมฉายาลักษณ์นะครับว่าเจ้าตัวจะหนีหรือไม่ตอนนี้เลื่อนมา2 ครั้งศาลท่านก็เมตตาเลื่อนฟังคำตัดสินนะฮะเดี๋ยวต้องรอติดตามกันแต่บรรดาแกนนำนะสสอย่างไอซ์รัชนกศรีนอกด้วยความเป็นสสศาลท่านเมตตานะให้ประกันตัวในชั้นศาลชั้นต้นด้วยเอกสิทธิ์นะเหลือชั้นอุทธรณ์เหลือฎีกาก็ต้องรอติดตามว่าอุทธรณ์จะออกอย่างไรนะครับส่วนรุ้งปนัสยาเมื่อวานนี้ก็ไปขึ้นศาลเหมือนกันแต่เป็นในคดีเกี่ยวข้องกับเรื่องของการโพสต์นะครับจาบจ้วงเบื้องสูงนะฮะเหตุการณ์เกิดตั้งแต่เมื่อช่วงปี 2564 โพสต์ด้วยกัน3ข้อความนะครับแต่เป็นการโพสต์โดยแอดมินเพจแนวร่วมธรรมศาสตร์นะและการชุมนุมแต่มีแอดมินด้วยกันอยู่3คนนะครับปรากฏว่ามีการโพสต์ด้วยกัน3ข้อความนะฮะที่สุดแล้วก็ต้องรอติดตามเพราะว่าเมื่อวานนี้เป็นในเรื่องของการสั่งฟ้องคดีนะครับก็คืออยู่ชั้นอัยการเมื่อสั่งฟ้องก็จะไปอยู่ในชั้นของพนักงานสอบสวนของอัยการจากอัยการแล้วไปสู่ศาลต้องใช้เวลาอีกพอสมควรนี่คือไม่ใช่คดีส่วนตัวนะฮะอันนี้เป็นคดีแอดมินนะครับก็ต้องรอติดตามว่าแนวทางจะเป็นอย่างไรกันต่อนี่สำหรับทางด้านของแกนนำหลักๆเราเอามาสรุปให้ท่านผู้ชมได้ติดตามนะครับว่าถอดรหัสอานนท์โมเดลใครที่บอกว่าโอ้ยสู้ตามท่านทนายอานนท์ได้เลยเรานี่ทะลุเพดานข้อเรียกร้อง10ข้อของเราเกินกว่ากฎหมายที่ขีดเส้นไว้แล้วว่าไปเท่านี้พูดได้เท่านี้ไม่ผิดกฎหมายแต่เลือกจะทะลุเพดานก็คือเลือกในสิ่งที่รู้อยู่เต็มอกว่ามันผิดกฎหมายแต่เลือกจะทำแบบนั้นในนัยสำคัญต้องการอะไรฮะต้องการอยากให้คนดีโดนคดีมาตรา112เยอะๆใช่หรือไม่เรียกร้องให้ต่างชาตินานาชาติเข้ามาจัดการใช่หรือไม่หรือเรียกร้องให้รัฐบาลต้องไปผลักดันในการออกกฎหมายในการแก้มาตรา112ถ้าไม่แก้เดี๋ยวจะเอาม็อบมาชุมนุมเอาม็อบมาปิดมาล้อมหรือไม่หรือที่สุดแล้วต้องการจะนำไปสู่การนิรโทษกรรมซึ่งพรรคก้าวไกลเป็นหัวหอกในการเดินหน้าเรื่องของนิรโทษกรรมข้อหนึ่งก็คือความผิดที่โดนมาตรา112นิรโทษไปหมดนะฮะแล้วก็คนที่โดนกฎหมายมาตราอื่นเข้าข่ายนิรโทษด้วยแต่ปัญหาคือก้าวไกลพรรคเดียวไม่สามารถที่จะเดินหน้านิรโทษได้เพียงพรรคเดียวนะฮะต้องอาศัยสภาถ้าสภาเขาไม่เอาด้วยกฎหมายนี้ก็เป็นหมันที่สุดก็ต้องกลับมาสู่คำถามว่าถ้าคุณไม่หนีแบบจัสตินไม่หนีแบบไม้พานุพงศ์เลือกที่จะสู้ติดคุกทั้งชีวิตเอาแบบนี้หรือไม่คำถามใหญ่ที่ต้องติดตามนะครับ
มาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ